ประชาคมอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เรียกสั้นๆว่าอาเซียนนั้นเป็นองค์กรระหว่างประเทศระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีประเทศสมาชิกรวม10ประเทศได้แก่ไทยเมียนมาหรือพม่ามาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามสปป.ลาวกัมพูชาและบรูไนซึ่งทุกประเทศมีลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นหรือเขตร้อนแต่ว่าทั้งนี้ก็ยังมีบางประเทศในบริเวณพื้นที่เขาสูงซึ่งมีอุณหภูมิต่ำมีสภาพอากาศหนาวเย็นจนเกิดหิมะตกได้และบางแห่งก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามส่วนจะมีประเทศอะไรบ้างแล้วประเทศไทยเรานั้นจะมีโอกาสได้สัมผัสกับหิมะหรือไม่ตามไปพบกับคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ 1. อินโดนีเซียประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะใหญ่ในกลุ่มอาเซียนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติและยังมีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่หลายลูกเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรซึ่งก็คือบริเวณที่พื้นผิวโลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดแต่ในจังหวัดปาปัวทางด้านตะวันออกของเกาะนิวกินีซึ่งเป็นที่ตั้งของยอดเขาปันจักจาย่าที่เดิมชื่อว่ายอดเขาคัสเทนที่ตั้งตามชื่อชาวดัชที่สังเกตเห็นบนยอดเขานี้เป็นคนแรกเป็นยอดเขาที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 4,800 เมตรได้ครองสถิติหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดนีเซียสูงที่สุดบนแผ่นเปลือกโลกออสเตรเลียและในหมู่เกาะแถบโอเชียเนียและด้วยระดับความสูงจากน้ำทะเลที่สูงมากนี้เองจึงทำให้อุณหภูมิบนยอดเขาปันจักจาย่าในช่วงตอนกลางวันเฉลี่ยที่ 12 องศาเซลเซียสส่วนกลางคืนนั้นเฉลี่ย -8 องศาเซลเซียสโดยสภาพอากาศที่หนาวเย็นจึงทำให้เกิดเป็นหิมะปกคลุมยอดเขาตลอดทั้งปีนอกจากนี้ในบริเวณลาดเอียงของเขาปันจักจาย่าก็ยังมีฐานน้ำแข็งแห่งเดียวในพื้นที่เขตเส้นศูนย์สูตรคือฐานน้ำแข็งคัสเทนเป็นฐานน้ำแข็งขนาดเล็กที่มีพื้นที่ประมาณ 1.7 ตารางกิโลเมตรและอาจจะมีพื้นที่ลดลงในปัจจุบันด้วยเพราะกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ภาวะโลกรวนที่ทำให้สภาพภูมิอากาศโลกเปลี่ยนไปและปรากฏการณ์เอลนีโญที่ทำให้อินโดนีเซียและหลายพื้นที่ในโลกแล้งหนักส่งผลให้ฐานน้ำแข็งบนเขาปันจักจาย่าเริ่มละลายมากขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้นาซาได้เปิดเผยว่าภายในอีกประมาณไม่เกิน10 ปีข้างหน้าฐานน้ำแข็งบนยอดเขาปันจักจาย่านั้นอาจจะละลายหายไป 2. พม่าหรือเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่เรามักเรียกกันติดปากว่าพม่านั้นมีพรมแดนติดต่อกันกับประเทศไทยมีจุดผ่านแดนไทยพม่าถึง7จังหวัดในบริเวณอุทยานแห่งชาติคากาโบราซีจังหวัดปูตาโอในรัฐคชินทางตอนเหนือของเมียนมามียอดเขาคากาโบราซีซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความสูงถึง 5,881 เมตรอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาฮิมาลัยทางด้านตะวันออกซึ่งเป็นรอยต่อพรมแดนระหว่าง3ประเทศคือเมียนมาจีนและอินเดียทำให้ยอดเขาคากาโบราซีหนาวเย็นและปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดทั้งปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าหนาวบนยอดเขาคากาโบราซีจะมีหิมะตกและปกคลุมมากเป็นพิเศษสวยงามคล้ายกับยอดเขาในทวีปยุโรปและเมื่อถึงฤดูร้อนน้ำแข็งและหิมะจะละลายทำให้เกิดเป็นทะเลสาบและทานน้ำแข็งบนภูเขาจำนวนมากยอดเขาคากาโบราซีในเมืองปูตาโอกลายเป็นจุดท่องเที่ยวสัมผัสหิมะที่สวยงามแต่ปัจจุบันด้วยสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในบริเวณรัฐคชินทำให้ไม่สามารถเข้าไปท่องเที่ยวหรือปีนเขาสัมผัสหิมะแบบปลอดภัยได้ 3. เวียดนามประเทศเวียดนามเป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงที่มีที่ท่องเที่ยวทั้งทะเลทรายและหิมะซึ่งในเมืองซาปาเมืองเล็กๆเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและมีความเย็นตลอดทั้งปีจนบางคนเรียกเมืองนี้ว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเวียดนามเหนือตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาในจังหวัดเหลากายทางเหนือของประเทศเวียดนามติดกับชายแดนประเทศจีนแต่เดิมเป็นเมืองตากอากาศของเจ้านายชั้นสูงชาวฝรั่งเศสโดยครั้งหนึ่งเมืองเหลากายเคยตกอยู่ในการยึดครองของประเทศฝรั่งเศสทำให้สถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนและการวางผังเมืองแบบโคโลเนียลมีอยู่ให้เห็นในเมืองนี้ซาปาตั้งอยู่บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง 1,650 เมตรรายล้อมไปด้วยภูเขาสูงและตั้งใกล้กับเทือกเขาฮวงเหลียนเซินซึ่งอยู่ทางตะวันออกสุดของเทือกเขาฮิมาลัยซึ่งเทือกเขาแห่งนี้เป็นที่ตั้งของยอดเขาฟานซีปันซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเวียดนามที่ได้รับฉายาว่า
หลังคาแห่งอินโดจีนตั้งอยู่ในระดับความสูง 3,143 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลส่งผลให้ที่ซาปามีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีในช่วงเช้าทั้งเมืองจะปกคลุมไปด้วยหมอกเป็นเมืองที่สวยงามที่ได้รับฉายาว่าเมืองแห่งขุนเขาและสายหมอกสำหรับในช่วงฤดูหนาวระหว่างเดือนธันวาคมถึงปลายมกราคมอุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่า-1 องศาเซลเซียสจนเกิดมีหิมะตกทำให้ซาปากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทย 4. สปป.ลาวสปป.ลาวหรือลาวมีรายงานการตกของหิมะในพื้นที่ภูเขาสูงทางตอนเหนือในบางปีที่อากาศหนาวจัดเป็นพิเศษช่วงอุณหภูมิติดลบเช่นในต้นปีมกราคมปี 2559 ที่เมืองซำเหนือและบางพื้นที่ในแขวงหัวพันและที่เมืองเชียงขวางซึ่งในวันนั้นอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิลดลงอยู่ที่-1 องศาและล่าสุดต้นมกราคมปี 2564 อากาศหนาวเย็นจัดอุณหภูมิติดลบเกิดมีหิมะตกจนขาวโพลนที่เมืองเชียงขวางทั้งนี้สาเหตุก็เนื่องจากเชียงขวางตั้งอยู่บนระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยสูงเกิน 1,000 เมตรมีสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าวความกดอากาศสูงแผ่ลงมาจากประเทศจีนอย่างรุนแรงโดยมีศูนย์กลางของความกดอากาศสูงไหลลงมาจนถึงบริเวณจีนตอนล่างทำให้การแผ่ของบริเวณความกดอากาศสูงมีความรุนแรงจนสามารถแผ่ไปถึงเมืองเชียงขวางซึ่งมีชายแดนอยู่ใกล้กับเมืองซาปาประเทศเวียดนามเชียงขวางเป็นเมืองที่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีชาวลาวหลายคนตั้งฉายาให้กับเชียงขวางว่าเป็นดินแดนแห่งความหนาวเย็นเสมือนเป็นนิวซีแลนด์แดนลาว 5. ประเทศไทยหลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าประเทศไทยในช่วงฤดูหนาวบริเวณบนเขาบนภูบนดอยในภาคเหนือภาคอีสานนั้นเมื่อมีอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงจุดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งมีการเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งซึ่งมีลักษณะเป็นเกล็ดน้ำแข็งมีสีขาวคล้ายกับเกล็ดหิมะเกาะตัวอยู่บนใบไม้ยอดหญ้าพื้นดินและประเทศเรานั้นก็มีดินแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีหิมะตกโอกาสที่หิมะจะตกในประเทศไทยจะเกิดขึ้นได้บ้างหรือไม่ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศได้อธิบายไว้ว่าหากมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แรงมากๆและแผ่ลงมาแบบตรงๆประเทศเราก็อาจจะเกิดหิมะตกได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาจากประเทศจีนนั้นจะมีเทือกเขาหิมาลัยเป็นตัวช่วยขวางเอาไว้ก่อนจะมาถึงประเทศไทยดังนั้นโอกาสที่จะเกิดหิมะตกในประเทศไทยจึงแทบจะไม่มีเลยนอกจากนี้รองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตได้อธิบายการที่หิมะตกในไทยไว้ว่าการเกิดหิมะจะต้องขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมแต่ไทยแม้บางพื้นที่จะอุณหภูมิต่ำมากแต่ไม่มีความชื้นแตกต่างกับสปป.ลาวที่อยู่ใกล้กับเวียดนามซึ่งติดทะเลจึงเกิดความชื้นขึ้นมาและเมื่ออุณหภูมิติดลบจึงเกิดหิมะตกและหากจะเกิดหิมะตกในเมืองไทยอาจต้องเป็นแถบพื้นที่เขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งมีอากาศชื้นแต่โอกาสที่อุณหภูมิจะติดลบในบริเวณดังกล่าวคงยากจึงมีความเป็นไปได้น้อยมากที่ประเทศไทยจะเกิดหิมะตกเหมือนประเทศเพื่อนบ้านแต่ทั้งนี้ในช่วงฤดูหนาวครั้งหนึ่งในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2498 ได้มีภาพข่าวกรณีหิมะตกในประเทศไทยบริเวณดอยแม่สลองอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายซึ่งในช่วงเย็นวันนั้นฝนตกหนักหลังจากฝนตกเล็กน้อยก็เกิดลูกเห็บขนาดเล็กและเกล็ดน้ำแข็งบางๆสีขาวๆคล้ายกับปุยหิมะตกลงมาจนดูขาวโพลนไปทั่วและในอีก38ชั่วโมงต่อมาจึงค่อยละลายหมดไปแต่ในวันนี้ผ่านมาเกือบ70ปีได้มีนักวิชาการวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการบันทึกไว้ว่ามีการเกิดหิมะในประเทศไทยเป็นลายลักษณ์อักษรมีแต่เพียงภาพข่าวแต่ด้วยความจริงทางด้านวิทยาศาสตร์น่าจะไม่ใช่หิมะแต่น่าจะเป็นลูกเห็บขนาดเล็กหรืออาจจะเป็นฝนหิมะที่เรียกว่าสลิดเพราะการเกิดหิมะหรือสโนว์ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่เพียงอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งแต่ต้องมีความชื้นที่เหมาะสมร่วมด้วยจะเห็นได้ว่าสาเหตุการเกิดหิมะในแถบประเทศอาเซียนนั้นเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ที่ตั้งอยู่ในบริเวณแนวยอดเขาสูงซึ่งอุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็วตามความสูงประมาณ 0.6 องศาเซลเซียสทุก100 เมตรส่งผลให้ยอดเขาที่สูงมีอากาศที่หนาวเย็น
เมื่อไอน้ำในอากาศที่มีสถานะเป็นแก๊สลอยตัวสัมผัสกับความชื้นที่เหมาะสมและความหนาวเย็นจัดจึงเกิดการจับตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็งหรือเกล็ดหิมะซึ่งส่วนใหญ่จะมี6แฉกแต่อาจจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันก่อนที่จะจับตัวกันตกลงมากลายเป็นหิมะด้วยโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยผลึกน้ำแข็งเล็กๆและช่องว่างอากาศทำให้เมื่อเราสัมผัสกับหิมะจะรู้สึกนุ่มนั่นเองครับ